ฤดูทำนานะครับเดี๋ยวจะเอาผานไปแต่งให้เป็นผานเก้านะครับเพื่อจะได้งานได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็จะเซฟน้ำมันลงมาอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่ารถจะได้วิ่งน้อยๆลงนะครับอย่าไว้ล้วนๆเลย